วัสดีค่ะมาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทยสะพ้ายเยอรมันนะคะวันนี้มีแดดด้วยอย่างที่บอกมันก็เข้าช่วงของฤดูใบไม้ร่วงเพราะฉะนั้นอากาศมันก็จะแปรปรวนอันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จแต่ว่ามันก็ยังมีอากาศเย็นแต่เมื่อกี้แดดออกซึ่งอย่างที่บอก4ฤดูนะคะใน1วันเราต้องเตรียมความพร้อมใครที่จะมาใช้ชีวิตในต่างประเทศนะมันมีหลายๆอย่างที่เราต้องเตรียมความพร้อมวันนี้เกี่ยวกับมีลูกเมื่อพร้อมในแต่ละวัยของเด็กเนี่ยเราต้องรู้กฎหมายด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้นะคะกฎหมายที่นี่อย่างที่บอกวันนี้เราก็เลยจะต้องมาหาข้อมูลเพราะว่าเดี๋ยวลูกก็จะเข้าสู่เยาวชนเข้าสู่วัยรุ่นแล้วกฎระเบียบที่เยอรมันเป็นอย่างไรไม่รู้ไม่ได้เรื่องนี้เราต้องรู้เอาไว้ก่อนใครที่เตรียมพร้อมที่จะมีลูกนะคะที่จะพูดเนี่ยตัวเองก็จะได้จำไปด้วยนะเกี่ยวกับกฎหมายเยาวชนของประเทศเยอรมันเนาะก็คืออายุตั้งแต่14ถึง18เขามีกฎระเบียบอย่างไรบ้างตอนนี้ลูกชายก็8แล้วก็เหลืออีกจะวัยรุ่นเราจะสอนเขาแล้วก็เราจะต้องเรียกว่าต้องอยู่ในกฎระเบียบจริงๆเพราะที่เนี่ยกฎหมายเขาแบบเป๊ะนะคะเราก็เผื่อไว้ก่อนถ้าเกิดว่าเด็กที่นี่อายุ14เนี่ยเขาจะมีอิสระเสรีภาพได้แค่ไหนเด็กที่อายุ14อย่างที่บอกเขาจะยังไปเที่ยวกลางคืนไม่ได้จะไปผับก็ไม่ได้หรือจะไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้แม้ว่าเปอร์เซ็นต์จะเล็กน้อยก็ไม่สามารถทำได้อันนี้คือเด็กอายุ14ก็ยังอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองมันก็จะเป็นอยู่ช่วงอายุแต่ละช่วงนะคะสำหรับ14นี่คือก็ยังทำอะไรไม่ได้เยอะแต่อายุ14ถึง16เนี่ยอย่างที่บอก14ถึง16เนี่ยก็จะเรียกว่าจะมีกฎหมายที่ปลดล็อกเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะคะก็คืออนุญาต15-16อนุญาตให้เด็กเนี่ยไปเที่ยวผับไปเที่ยวกลางคืนได้แต่ถ้าอยู่กับผู้ปกครองนะต้องอยู่กับผู้ปกครองนะคะก็จะได้อยู่ถึง6 ทุ่มสมมุติว่าไปเที่ยวผับไปงานปาร์ตี้แล้วผู้ปกครองไปด้วยเนี่ยเขาก็จะสามารถอยู่ได้ถึงเที่ยงคืนอันนี้เด็กที่14ถึง16ถ้าไปกับผู้ปกครองก็จะอยู่ได้นานนิดนึงแล้วที่เราต้องรู้กฎหมายอันนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลูกก็จะโตขึ้นนะคะเราก็จะได้ไม่ทำผิดก็อย่างที่บอก14ถึง16เนี่ยก็จะอยู่ได้ถึงเที่ยงคืนแต่ว่ามีผู้ปกครองอยู่ด้วยห้ามดื่มก็ดื่มแอลกอฮอล์ก็คือแบบมีปริมาณน้อยๆก็จะสามารถดื่มได้นะคะห้ามสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็ยังไม่สามารถทำได้สำหรับอายุช่วง16ถึง18ปีอันเนี้ยเขาสามารถที่จะเรียกว่ามีความเป็นอิสระเยอะกว่าเดิมเขาจะสามารถไปเที่ยวผับไปเที่ยวกลางคืนโดยที่เราไม่ต้องมีผู้ปกครองเขาจะสามารถไปเที่ยวกลางคืนได้แต่ไม่เกินเที่ยงคืนก็จะต้องกลับแล้วก็สามารถดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในระดับที่ต่ำเขาจะสามารถดื่มได้นะคะแต่เรื่องการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ยังห้ามอยู่นะคะเพราะว่าเขาก็ยังถือว่าเป็นเยาวชนอายุ18ยังไม่มีเสรีภาพเยอะเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ายังสามารถไปได้โดยที่ไม่ต้องมีผู้ปกครองไปคอยดูแลคุณเชื่อไหมว่าขนาดลูกอายุ8 ขวบเนี่ยเวลาเขาไปที่โรงเรียนหรือมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่อยากให้แม่เนี่ยไปคอยจ้องเขาเพราะเขาไม่ใช่เด็กนี่อายุ8 ขวบแต่ถ้า9 10 11ยังไม่ถึง14อย่างที่บอกเนี่ยคือมันต้องรู้แล้วว่าเขาจะต้องได้ไปแล้วต้องกลับบ้านกี่โมงไม่งั้นพ่อแม่เนี่ยผิดนะผิดกฎหมายนะแล้วในประเทศเยอรมันเนี่ยอย่างที่บอกการที่ลูกไปโรงเรียนหรือบางคนไม่มีเงินไม่เอาลูกไปโรงเรียนผิดนะคะมันไม่สามารถทำได้
เด็กอายุ6 ขวบเนี่ยต้องเข้าอนุบาลนะมันเป็นกฎหมายกฎเกณฑ์ที่จะต้องเข้า ที่นี่เขาภาคบังคับ6 ถึง 16 ปี เด็กจะต้องได้เรียนหนังสือ ผู้ปกครองจะต้องเป็นคนที่มีหน้าที่เอาลูกไปโรงเรียน ให้ลูกไปโรงเรียน ถ้าลูกไม่ไปลูกไปที่อื่นอย่างเงี้ยแม่เนี่ยผู้ปกครองเนี่ยคุณก็จะต้องถูกลงโทษตามกฎหมายนะไม่ใช่แบบโอ้ลูกฉันไม่ไปมันนี่แหละไม่ดีไม่ใช่เราก็จะต้องถูกเรียกว่าผิดกฎหมายอาจจะต้องรับโทษต่างๆนานาอันนี้ต้องระวังด้วยไม่ใช่ว่ามีสามีระวังอย่างเดียวนะถ้าการมีลูกเนี่ยมันก็ต้องระวังอย่างที่พูดมาแล้วสุดท้ายก็ขออวยพรให้ใครที่มีจะมาใช้ชีวิตในต่างประเทศให้ประสบความสำเร็จด้วยกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ